กว่า100 ปีมาแล้วสนามแอนฟิลด์คือหัวใจของชาวลิเวอร์พูลแต่ทุกที่ที่มีความศรัทธาก็ย่อมมีเงาของความตายเกาะติดอยู่เสมอเบื้องหลังเสียงเชียร์เบื้องหลังประตูชัยมีเรื่องราวมากมายที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์แต่ยังคงถูกเล่าขานกันในความมืดคืนนี้ผมจะพาคุณก้าวเข้าสู่ปริศนาโลกคู่ขนานของแอนฟิลด์และคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายอีกต่อไปครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเงาของบิลแช่งคลีย์ปีคริสตศักราช 1959 ชายคนหนึ่งชื่อบิลแช่งคลีย์ก้าวเข้าสู่ลิเวอร์พูลในฐานะผู้จัดการทีมเขาสร้างทีมจากความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นแชมป์ลีกอังกฤษ3 สมัยและ FA คัพ2 สมัยแอนฟิลด์ไม่เพียงเป็นสนามฟุตบอลอีกต่อไปแต่คือวิหารแห่งศรัทธาแช่งคลีย์เสียชีวิตในปีคริสตศักราช 1981 แต่ตำนานที่น่าขนลุกเริ่มขึ้นหลังจากนั้นไม่นานปีคริสตศักราช 1992 ขณะมีการปรับปรุงสนาม คนงานเล่าว่าเห็นชายสูงวัยในชุดวอร์มสีแดงเดินอยู่ใกล้ม้านั่งสำรอง เขากอดอกจ้องมองลงไปในสนามว่างเปล่าเหมือนกำลังสั่งการทีมอยู่เงียบๆหลายครั้งเครื่องมือก่อสร้างหายไปก่อนจะปรากฏอีกมุมหนึ่งของสนามคนงานบางคนถึงกับลาออกทันทีเพราะเชื่อว่าบิลแช่งคลีย์ไม่เคยจากไปจริงๆนี่คือโลกคู่ขนานที่ความรักในสโมสรกลายเป็นโซ่ตรวนพันธนาการดวงวิญญาณและทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลลงสนามบางทีคุณอาจยังเห็นเงาของเขายืนอยู่ตรงข้างสนามเพียงแต่คุณไม่ได้มองให้ชัดเท่านั้นสุสานแอนฟิลด์เซเมเทอรีเพียงไม่กี่ร้อยเมตรจากสนามฟุตบอลคือสุสานแอนฟิลด์เซเมเทอรีเปิดใช้งานครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1863 ที่นี่เป็นสถานที่ฝังศพผู้คนนับแสนรายทั้งเหยื่อโรคระบาดคนงานอุตสาหกรรมและแม้แต่แฟนบอลผู้ล้มตายในวันแข่งขันในยามค่ำคืนสุสานแห่งนี้ถูกขนานนามว่ารอยต่อระหว่างสองโลกตำนานหนึ่งเล่าว่าคนงานขุดหลุมศพถูกดินถล่มทับเสียชีวิตในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 และตั้งแต่นั้นมาผู้คนอ้างว่าเห็นโคมไฟลอยกลางหมอกพร้อมเสียงพลั่วขุดดินดังมาจากใต้พื้นดินอีกตำนานหนึ่งคือหญิงม่านคลุมผู้คนเล่าว่าในคืนเดือนมืดจะเห็นสตรีชุดดำคุกเข่าอยู่หน้าโลงศพร้องไห้สะอึกสะอื้นก่อนที่เธอจะค่อยๆหายไปทิ้งไว้เพียงกลิ่นดอกลิลลี่และความเย็นเยียบสุสานแห่งนี้บางทีอาจเป็นโลกคู่ขนานที่เชื่อมโยงกับแอนฟิลด์เพราะเสียงสะอื้นเสียงพลั่วมักดังขึ้นพร้อมๆกับเสียงลมพัดเข้าสนามในคืนไร้ผู้คนตำนานหลอนในเมืองลิเวอร์พูลหากแอนฟิลด์คือหัวใจของเมืองลิเวอร์พูลถนนโบว์สตรีทคือร้อยแผลแห่งการเวลาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1990 เป็นต้นมามีผู้คนหลายสิบคนเล่าว่าพวกเขาเดินเข้าสู่โบว์สตรีทแล้วพบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปตึกที่ทันสมัยหายไปกลับเป็นร้านค้าเก่าจากยุค 1950 บางคนถึงกับซื้อของจากร้านและเมื่อหันกลับมาอีกครั้งร้านนั้นก็หายไปยังมีตำนาน Spring Hill Jack ปีคริสตศักราช 1838 สิ่งมีชีวิตประหลาดที่มักปรากฏในย่านนี้มันสามารถกระโจนข้ามกำแพงสูง
วิ่งไล่ผู้คนและหายตัวไปในความมืด เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้ลิเวอร์พูลถูกขนานนามว่า เมืองสองโลก โลกที่เราเห็นและโลกที่อยู่เพียงก้าวเดียวในเงามืด เงาของบิลแชงคลีย์เสียงโคมไฟในสุสานแอนฟิลด์และรอยแยกของการเวลาที่โบสตรีททั้งหมดนี้คือเงื่อนงำจากโลกคู่ขนาน โลกที่ดำรงอยู่เคียงข้างเรา เพียงแต่เราไม่ทันได้สังเกตเห็นเท่านั้น และครั้งหน้าที่คุณไปเยือนแอนฟิลด์ลองหยุดฟังเงียบๆสักครู่ คุณอาจได้ยินเสียงพลั่ว เสียงสะอื้น หรือแม้แต่เสียงผู้จัดการทีมที่จากไปแล้วกำลังสั่งการลูกทีมอยู่ตรงนั้น เพราะในแอนฟิลด์คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายอีกต่อไปครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ